วัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนพบกับคุณครูจันสอนวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 3มาตรฐานการเรียนรู้ว 4.2 เข้าใจและใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริงอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในการเรียนรู้การทำงานและการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพรู้เท่าทันและมีจริยธรรมตัวชี้วัดว 4.2 ป 3/1 แสดงลำดับขั้นตอนการทำงานหรือการแก้ปัญหาอย่างง่ายโดยใช้ภาพสัญลักษณ์หรือข้อความบทที่ 1 เรื่องอัลกอริทึมและการแก้ปัญหาอย่างง่ายความหมายของอัลกอริทึมอัลกอริทึมหมายถึงการแสดงขั้นตอนการทำงานหรือการแก้ปัญหาที่สามารถอธิบายออกมาเป็นลำดับขั้นตอนที่ชัดเจนมีการเรียงลำดับขั้นตอนที่ถูกต้องเข้าใจง่ายโดยการแสดงอัลกอริทึมสามารถทำได้โดยการเขียนบรรยายบอกเล่าวาดภาพหรือใช้สัญลักษณ์ตัวอย่างอัลกอริทึมแสดงขั้นตอนการทอดไข่ด้วยข้อความโดยจะเขียนขั้นตอนแรกตั้งแต่ตอกไข่ใส่ภาชนะจนขั้นตอนสุดท้ายเมื่อทอดไข่จนสุกแล้วก็ตักไข่ใส่จานตัวอย่างอัลกอริทึมแสดงการบินไปเก็บน้ำหวานของผึ้งด้วยข้อความตัวอย่างอัลกอริทึมแสดงการบินของนกแองกี้เบิร์ดเพื่อไปหาเจ้าหมูด้วยรูปภาพตัวอย่างอัลกอริทึมแสดงขั้นตอนทำความสะอาดห้องเรียนด้วยสัญลักษณ์หรือผังงานกิจกรรมท้ายบทเรียนให้นักเรียนบอกความหมายของอัลกอริทึมและบอกรูปแบบที่ใช้ในการเขียนอัลกอริทึมมาพอเข้าใจนะคะนักเรียนก็บอกว่าอัลกอริทึมหมายถึงอะไรนะคะแล้วก็ยกตัวอย่างรูปแบบการเขียนเช่นการเขียนแสดงอัลกอริทึมแบบข้อความหรือคำบรรยายแบบนี้นะคะ